หนึ่งในซีรีส์ที่เป็นนาฬิกาขายดีของ Timex ในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยคงไม่มีรุ่นไหนเนี่ยที่จะโด่งดังไปกว่า Timex Q นะครับซึ่ง Timex Q เองเนี่ยปกติเป็นเครื่องควอตนะครับแต่ว่าเรือนนี้เนี่ยคือการนำเอา Timex Q มาพัฒนาปรับปรุงเป็นเครื่องออโตเมติกจนได้ออกมาเป็นชื่อว่า Timex M79 Automatic วันนี้จะมาลงดีเทลกันว่าเรือนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับอันดับแรกต้องบอกก่อนนะครับว่านาฬิกาตระกูล M79 เนี่ยถือว่าเป็นซีรีส์ที่เปิดตัวมานานมากๆแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเป็นรุ่นใหม่เพิ่งเปิดตัวมานะแต่ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสจะซื้อไม่ใช้งานจนกระทั่งผมเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงเดือนที่แล้วนะครับผมก็ไปเจอเรือนนี้นั่นแหละเขาก็วางขายในร้านทิกแท็กแล้วเขาก็เซลล์อยู่นะครับลดราคาอยู่ก็เลยกะว่าลองซื้อมาดูนะครับเพราะว่าจริงๆก็สงสัยมานานแล้วล่ะว่ามันจะดีมันจะโอเคไหมทำไมต่างประเทศเนี่ยเขาฮิตกันจังเลยแล้วก็มันแตกเป็น2ฝั่งมากๆบางคนก็ชมยับเลยนะครับบางคนก็รู้สึกว่าไม่โอเคเลยวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับอันดับแรกเรามาดูดีเทลตัวหน้าปัดนาฬิกาก่อนเลยนะก็อย่างที่เห็นนะครับว่าหน้าตาภาพรวมของนาฬิกาเนี่ยมันจะมาแบบเป็นนาฬิกาสไตล์ไดเวอร์ที่ได้กลิ่นอายมาจาก Timex Q มากๆนะครับซึ่งลักษณะเนี่ยค่อนข้างจะมาวินเทจเลยแต่ว่าคู่สีที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นคู่สีแนวแบทแมนแล้วก็จริงๆมันจะเป็นคู่สีที่มาจากนาฬิกา GMT นะและสองสีเนี่ยมันก็มีเหมือนไว้แยกเวลาว่าด้านบนเนี่ยมันเป็นเวลาตอนกลางคืนด้านล่างเป็นเวลาตอนสว่างอะไรประมาณแบบนี้นะครับแต่ว่าเรือนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีระบบ GMT อะไรแต่แค่ทำสีมาให้แบบมันได้กิมมิคความเป็นทูโทนประมาณนั้นนั่นเองนะซึ่งหลายๆคนก็จะเรียกคู่สีที่แบบมันเป็นดำกับน้ำเงินแบบนี้ว่าเป็นแบทแมนอะไรประมาณนี้นะเหมือนที่ Rolex เขาพูดกันนะครับซึ่งหน้าปัดด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์แบบดำน้ำประมาณนึงก็คือมีมาร์กเกอร์สามเหลี่ยมมาร์กเกอร์วงกลมแล้วก็มีมาร์กเกอร์ที่จริงๆเป็นทรงเกือบจะสี่เหลี่ยมแต่ว่ามีปลายแหลมๆนิดนึงก็เป็นกิมมิคเท่ๆนะครับตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็หน้าตาเกือบจะไดเวอร์ละแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบใหญ่โตไม่ได้เน้นรูมเรืองแสงอะไรขึ้นมามากนะคือเรือนนี้มีรูมให้นะครับแต่ว่าเข้าที่มืดอาจจะยังแบบไม่ได้สว่างวาบอะไรขนาดนั้นเพราะว่า Timex เนี่ยไม่ได้เป็นแบรนด์ที่เด่นเรื่องรูมคือถ้าเกิดเขาจะทำให้มันดูเวลาในที่มืดได้ดีเนี่ยเขาจะไปทางอินดิโกลหรือว่าหน้าปัดที่มันเรืองแสงขึ้นมาจริงจังไปเลยมากกว่านะครับอันนี้ก็อาจจะมีให้ประมาณนึงนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งไปคาดหวังมากส่วนด้านขวาก็มีช่องวันที่มาให้นะครับเป็นช่องที่ตีกรอบสีขาวมาด้วยแล้วก็พื้นเนี่ยเป็นสีดำก็ดูแบบเนียนๆไปกับหน้าปัดดีหน้าปัดก็เป็นสีดำที่ไม่ได้มีความซันเบิร์สอะไรนะครับเป็นออกแบบดำด้านๆเลยจริงๆหน้าปัดก็ไม่ได้มีดีเทลอะไรพูดถึงเยอะนะส่วนตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องออโตเมติกนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลา Timex ทำเครื่องออโต้เขาก็จะไม่ได้ระบุสเปคอะไรจริงจังหน้าเว็บเขาก็จะบอกแค่ว่าเป็น Mechanical Automatic Movement ถ้าเกิดเราไปหาข้อมูลมาว่า Timex เนี่ยเขาใช้เครื่องของอะไรยังไงนะครับมันก็จะมีข้อมูลบอกคร่าวๆว่า Timex เนี่ยเขาก็จะใช้เครื่องที่แบบผลิตแถวๆเอเชียอย่างเช่นพวกจีนทั้งหลายที่แบบเขาไปซอร์ซิ่งมาไม่ได้เน้นแบบเป็นเครื่อง in-house อะไรจริงจังขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ตีว่าเป็นเครื่องจากฝั่งเอเชียฝั่งจีนเราเนี่ยแหละซึ่งคุณภาพก็ถือว่าโอเคตามมาตรฐานนะคือมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับเครื่องฝั่งญี่ปุ่นที่แบบมันเวลโนนมากกว่านี้เป็นเครื่องระดับอินเตอร์อะไรแบบนี้ก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับก็มีแกลบกันประมาณหนึ่งนิดหน่อยเรียกว่าใช้งานแบบเป็น casual use แล้วกันนะอย่าไปเน้นความจริงจังตัวเครื่องมากซึ่งตัวเครื่องก็สามารถหมุนขึ้นลานด้วยมือได้นะครับฟีลลิ่งขึ้นลานจะแข็งนิดนึงนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงเฟืองอะไรแบบนี้ค่อนข้างจะชัดหน่อยแล้วก็ดึงแม่พิมพ์ออกมาทีนึงหมุนตั้งช่องวันที่ด้านขวาได้แล้วก็ดึงมาจนสุดก็หมุนตั้งเวลาได้แบบนี้นะครับง่ายๆเลยส่วนต่อมาเนี่ยเป็นจุดที่ต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างจะบ่นกันเยอะมากๆนะครับคือเรื่องของกระจกนั่นเองนะคือปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาที่ราคา10,000 กว่าบาทเนี่ยส่วนมากเนี่ยเราก็จะเริ่มคาดหวังแล้วว่าน่าจะได้กระจกซัฟไฟร์นะครับที่โอเคมันทนรอยขีดข่วนได้ความแข็งมันแบบเป็นรองแค่เพชรเท่านั้นใช้งานยาวๆเนี่ยไม่มีรอยแน่นอนแต่ว่าโอเคบางแบรนด์ก็อาจจะรู้สึกว่า10,000 กว่าบาทเนี่ยยังให้ซัฟไฟร์ไม่ได้นะเอาเป็นมิเนอรัลคริสตัลหรือว่าเป็นแบบกระจกไปก่อนแล้วกันนะครับก็คือหมวดหมู่กระจกหมวดหมู่กลาสนี่แหละก็ถือว่าโอเคยอมรับได้นะครับในงบประมาณ10,000 กว่าบาทแต่ว่า Timex เรือนนี้เนี่ยราคาค่าตัวในไทยขายอยู่ประมาณ 17,000 นะครับราคาป้ายกระจกที่เขาให้มาเนี่ยเป็นอะคริลิกนะครับเพื่อนๆอะคริลิกคือพลาสติกชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นรอยง่ายกว่ามิเนอรัลคริสตัลมากๆคือเอาง่ายๆเลยอย่างเงี้ยผมใช้งานเรือนนี้มาไม่นานมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้งานอะไรที่มันดูมีความเสี่ยงหรือว่าที่มันจะไปโดนรอยอะไรจริงจังเลยหน้าปัดเนี่ยมันก็จะเริ่มมีรอยขีดข่วนเข้ามาเนี่ยเห็นชัดเจนแล้วนะครับพวกรอยขนแมวเนี่ยจะมาเยอะมากๆเลยนะเนี่ยเพื่อนๆลองดูด้านบนนะมันจะมีเป็นเส้นๆวิ่งมาแบบนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยคือเรื่องปกติมากๆที่มันจะเกิดขึ้นกับกระจกอะคริลิกนะครับคือรอยแบบนี้มันมาเยอะแน่ๆแต่ก็ยังโชคดีที่อะคริลิกเนี่ยมันเป็นวัสดุหนึ่งที่เราสามารถไปซื้อน้ำยาอย่างเช่นโพลีวอชอย่างเงี้ยนะครับเอามาขัดให้มันดูใสขึ้นได้แต่ว่าอาจจะใสมากใสน้อยเนี่ยก็แล้วแต่วิธีการขัดด้วยถ้าเกิด
จะให้แบบเนียนๆเลยก็ส่งร้านให้ช่างขัดให้ก็อาจจะกลับมาดูใหม่ได้แต่ถ้าเกิดนั่งขัดเองก็อาจจะพอมีรอยเหลือๆอยู่บ้างนะครับอย่างผมเนี่ยผมมีน้ำยาขัดอยู่ที่บ้านเหมือนกันแล้วก็ช่วงที่แบบมันมีรอยเยอะๆจริงๆเนี่ยผมก็เอามาขัดแล้วก็เอาผ้าไมโครไฟเบอร์มาวนๆถูๆแบบนี้เป็นช่วงๆนะครับก็เรียกว่าเป็นวัสดุที่มันต้องดูแลรักษากันนิดนึงอ่ะแล้วก็มันไม่สามารถจะเลี่ยงรอยได้เลยนะอันนี้ใครที่จะซื้อเนี่ยให้ทำใจไว้ก่อนล่วงหน้าว่ากระจกแบบนี้มันเกิดรอยแน่ๆนะครับอันนี้คือเรื่องแรกเลยที่ต้องรู้กันไว้ก่อนส่วนสเปคการกันน้ำเนี่ยถึงแม้ว่าหน้าตามันจะดูแบบเป็นไดเวอร์วอชมากๆนะแต่การกันน้ำเนี่ย50 เมตรนะครับก็อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายคนก็แซวเหมือนกันเพราะว่าหน้าตาเนี่ยมาแบบโอ้โหดูไดเวอร์มากๆนะครับขอบหมุนได้ทิศทางเดียวด้วยนะคือมาสไตล์แบบดำน้ำจริงจังเลยนะครับเนี่ยมีรูมมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับคือเรียกว่าพร้อมกระโดดลงน้ำสุดๆแต่ว่าเอาเข้าจริงสเปคการกันน้ำนี่คือเรียกว่าน้อยกว่า dress watch หลายๆเรือนที่ใส่ออกงานทางการอีกนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะส่วนตัวขอบเบเซลด้านนอกเนี่ยเป็นอลูมิเนียมที่ทำมาเนียบดีนะขนาดก็ใหญ่ๆนะครับอ่านค่าได้ง่ายดีแล้วก็สีสันเนี่ยก็ทำมาดีเลยนะครับเป็นทูโทนน้ำเงินดำคุณภาพตัวขอบถือว่าโอเคนะครับอันนี้ไม่ติดส่วนตัวเคสอันนี้ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะคือ Timex เนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของตัวเคสเรื่องของวัสดุเนี่ยปกติจะเป็นส่วนที่เขาทำได้ไม่ดีเพราะว่าถ้าเกิดนาฬิการาคาไม่สูงมากอ่ะเขาจะให้เป็นแบบพวกเหล็กชุบเป็นทองเหลืองชุบเงามาแต่ว่าอันเนี้ยก็เป็น stainless steel เลยแล้วก็ส่วนขัดด้านอันนี้ผมว่าโอเคนะคือดูมีความคมดูมีความเรียบร้อยดีแต่ส่วนขัดเงาก็ถือว่ายังไม่ได้แบบเรียบเนียบเวอร์มากนะครับแต่ว่าโอเคโดยภาพรวมเนี่ยยอมรับได้แล้วก็ตัวฝาหลังเนี่ยก็จะเปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับซึ่งตัวเครื่องเนี่ยโอเคนะผมว่าดูใช้ได้เลยตัวโรเตอร์ก็ดูเก๋ดีมีโลโก้ Timex มาด้วยนะครับแล้วก็มีการสกรีน The M79 Automatic Collection ที่ตรงกระจกฝาหลังด้วยซึ่งดีนะอันนี้ดูมีดีเทลดูแบบมีจุดนำสายตาให้หน้ามองดีนะครับรอบๆก็มีสเปคต่างๆนานาบอกไว้นิดนึงนะครับ Stainless Steel กันน้ำ50 เมตรบลาประมาณนี้นะครับส่วนขนาดเคสไลท์อยู่ที่ประมาณ40 มิลตามสเปคที่เขาระบุเลยนะครับความหนาอยู่ที่ 14.3 มิลจริงๆความหนามันไม่ได้หนามากขนาดนั้นนะเพราะว่ามันไปหนาตรงไอ้ส่วนที่เป็นกระจกอะคริลิกเนี่ยมันนูนมากๆเลยคือแค่กระจกเนี่ยผมว่าก็น่าจะประมาณมิลครึ่ง2 มิลละนะครับส่วนลักทูลักอันนี้โอเคนะใส่ใช้งานได้ดีเลย46 มิลกว่าส่วนน้ำหนักช่างออกมาอยู่ที่108 กรัมนะครับส่วนตัวสายเนี่ยอันเนี้ยหลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่ามันก็เป็นสายแบบแนวเหล็กพับอ่ะซึ่งนาฬิการาคาป้าย 17,000 เนี่ยมันควรจะให้สายที่มันดูมีความเป็นลิงก์แข็งๆที่มันดูแข็งแรงมากกว่านี้ละนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างไซโก้อย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดเป็นนาฬิกาแนววินเทจย้อนยุคที่สายมันจะดูแบบเป็นลิงก์ยาวๆบาๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดราคามันเริ่มแบบหมื่นไปปลายแล้วอะไซโก้เขาก็ให้แบบเหล็กตันๆที่มันดูคุณภาพดีมามากๆแล้วนะแต่อันเนี้ยมันยังเป็นแบบสายที่เป็นเหล็กพับที่ซ้อนมาเป็นลิงก์เล็กๆอยู่ซึ่งเวลาจับอ่ะมันก็จะรู้สึกนิดนึงนะว่ามันมีความบอบบางดูไม่ได้แบบคงทนระยะยาวมากนะครับและด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีแบบเป็นสันๆที่มันรู้สึกแบบสะดุดนิดนึงนะอันนี้อาจจะยังไม่ใช่สายที่มันเพอร์เฟกต์อะไรแล้วก็หน้าตาเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนรู้สึกว่ามันก็ดูวินเทจดูย้อนยุคดีแต่บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับซึ่งผมอ่ะจริงๆส่วนตัวไม่ได้ชอบสายแนวนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นสายที่มันเข้ากับตัวนาฬิกาดีนะมันก็มีความวินเทจไปด้วยกันดีอ่ะแล้วก็นี่เพื่อนๆจะให้ดูนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยไอ้รอยนี้ยังไม่มาเลยนะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับอันนี้เกิดขึ้นคารีวิวเลยนะคือมันแค่เฉียวๆโดนนิดเดียวเนี่ยหูรอยมาแล้วแบบดูเหมือนแบบจะเข้าลึกด้วยนะครับตอนแรกผมไม่เห็นเลยนะรอยนี้แต่อันนี้คือมาเฉยเลยเพื่อนๆเป็นพยานได้นะครับเมื่อกี้เราดูคลิปตอนแรกๆเนี่ยรอยพวกนี้ยังไม่ชัดเท่าไหร่แต่อันนี้มาชัดๆกันให้เห็นกันจะๆเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะไปขัดมันขัดได้อยู่ละแต่จะให้ดูเรื่องความง่ายในการเกิดรอยอ่ะมันง่ายเบอร์นี้เลยนะเกิดรอยระหว่างรีวิวนะครับผมไม่เคยทำนาฬิกาเป็นรอยระหว่างรีวิวมาก่อนนะครับนี่คือครั้งแรกเลยที่มันเกิดขึ้นให้เราเห็นกันตรงๆเลยนะครับมาลองสวมขึ้นข้อกันข้อมือผม 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนนะครับก็ตัวที่รัดสายเนี่ยมันสามารถงัดออกมาแล้วก็สไลด์ได้นะปรับให้มันเล็กลงได้อีกประมาณสักนิ้วนึงก็ยังได้ดังนั้นคนข้อมือเล็กกับผมนิ้วนึงก็ใส่ได้แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำละเพราะว่าสายด้านในตรงนี้มันจะเริ่มเบียดเข้ามาด้านใต้ละแล้วมันจะเริ่มชนตัวเคสละนะครับดังนั้นข้อมือที่เล็กที่สุดที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็น่าจะ 5.5 นิ้วผมว่าน่าจะเล็กสุดแล้วนะอยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ถ้าเกิดเอาฟีลลิ่งการสวมใส่นะครับเป็นนาฬิกาที่ใส่สบายนะคือตอนอยู่บนข้อเนี่ยมันไม่รู้สึกว่าสายมันมีความแบบเป็นเหล็กพับหรือว่าสายรู้สึกไม่โอเคอะไรนะครับสายแบบโอเคมากเลยอะดูเรียบๆสัมผัสกับข้อมือเราก็ดูเรียบร้อยดีไม่ได้ดึงแขนไม่ได้มีความระคายเคืองอะไรนะครับแล้วก็ตัวนาฬิกาเนี่ยด้วยความที่ดีไซน์เคสเขาสายมาเกาะด้านล่างแบบนี้มันก็จะดูแบบไม่ได้กลางอะไรมากอ่ะมันก็จะเป็นนาฬิกาที่วางอยู่บนข้อมือแล้วก็มีสายโอบตีโค้งล้อมออกมานะครับก็สวยดีนะเป็นทรงที่มันลงตัวดีแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบหน้าตาแล้วก็ฟีลลิ่งของคู่สีประมาณแบบนี้อยู่แล้วนะครับคือเป็นแบบแบทแมนที่ออกแนววินเทจหน่อยสายย้อนยุคหน่อยแล้วก็ทรงเนี่ยเป็นกึ่งอินทิเกรตเบรสเลตด้วยก็ดูใช้ได้นะใครที่เคยเล็งเรือนนี้ไว้ผมว่าก็ซื้อได้นะครับแต่แค่เนี่ย
ดูเรื่องกระจกนิดนึงว่ามันจะเป็นรอยกันเรื่อยๆแบบนี้เพื่อนๆต้องหมั่นขัดหมั่นลบรอยกันนิดนึงอันนี้เรารับได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดรับได้ผมว่าโอเคเรือนเนี้ยผ่านนะหน้าตามันใส่ง่ายอยู่ละแล้วก็ Timex เนี่ยเราเห็นราคาป้ายประมาณ10,000 กว่าบาทเนี่ยคือ Timex เขาจะมีส่วนลดแบบรุนแรงตลอดเวลานะครับ 30-40% นี่คือเรื่องปกตินะครับบางช่วง 50% ซึ่งอย่างตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยในไทยเนี่ยผมก็เห็นมีสีอื่นๆขายนะครับขายกันประมาณ 12,000 อันนี้คือราคาแบบมาตรฐานนะครับที่ลดแบบยังไม่ได้ลดโหดมากอ่ะถ้าเกิดบางช่วงที่เขามีโปรแรงๆเนี่ยอาจจะลดไปแบบต่ำกว่า10,000ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ลองไปตามกันดูได้บน Shopee Lazada นะโดยภาพรวมก็ถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนนึงที่หน้าตาดูดีแหละนะครับน่าใส่ใช้งานแล้วก็ได้กลิ่นอายความวินเทจที่ไม่ได้ดูแบบมีความเป็น Rolex อะไรมากขนาดนั้นส่วนเรื่องวัสดุก็อย่างที่เห็นนะครับถ้าเกิดรับตรงจุดนี้ได้เนี่ยก็น่าจะเป็นเรือนนึงที่ใส่สนุกแล้วก็เป็น everyday watch ที่ไปกับเราได้ในหลายๆสถานการณ์เหมือนกันนะครับสำหรับคู่สีประมาณแบบนี้นะใส่ง่ายพอสมควรเลยยังไงก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ